บสนุนโดย Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์ ผู้ให้บริการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิแพ้ในอาหาร ตรวจอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระ และโลหะหนักต่างๆในร่างกาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ 0960653684-5 ลดไขมันทรานส์ด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นและประกอบอาหาร น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ต้านอนุมูลอิสระและลดความเสี่ยงก่อโรค ด้วยน้ำด่างแบบบรรจุขวดค่า pH 8.5 Alkaline Water by Manager เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองโลหะหนักและฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองพอหน้าจอเนี่ยนะคะจับภาพขยายกว้างมากขึ้นอาจารย์ต้องบอกที่มาแล้วค่ะว่าทำไมเราจึงมีพวกบรรดาผลิตภัณฑ์ที่เป็นกล่องเป็นขวดเป็นถุงเยอะแยะเลยค่ะก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าหลังจากที่ผมนำเสนอเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมว่าน้ำตาลในแต่ละผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำอัดลมและน้ำชาเขียวในยุคปัจจุบันเนี่ยมีน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมก็เขียนมาเป็นตารางเต็มเลยนะครับในเวลาตอนนั้นเนี่ยนะครับว่าอันนี้กี่ช้อนชานี่3 ช้อนชานี่6 ช้อนชาอันนี้7 ช้อนชาเป็นต้นเนี่ยนะครับผมก็เรียงลำดับจากที่น้อยๆก็คือปริมาณน้อยๆเนี่ยไปหาปริมาณมากๆเช่นชาโออิชิรสข้าว6 ช้อนชาเป๊ปซี่กระป๋องเล็ก6 ช้อนชากว่าเย็นๆ6 ช้อนจะ7 ช้อนชาแล้วชาลิปตันกระป๋อง6 ช้อนชาเป็นต้นนี่นะครับและผมก็ขยายไปถึงที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้น14 ช้อนชาผมก็บอกว่าเราเนี่ยต้องหัดดูฉลากให้มากขึ้นนะครับและผมก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านอกจากฉลากเนี่ยนะครับที่เราดูแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะดูไม่ค่อยถนัดเพราะว่า1มันเล็กมาก2บางทีดูแล้วไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรเช่นร้อยละของปริมาณที่แนะนำที่ควรบริโภคต่อวันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับมันมีความหมายว่ามันใช่ร้อยละในผลิตภัณฑ์หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วต้องดูปริมาณกรัมเลยปริมาณมิลลิลิตรที่อยู่ข้างในว่าน้ำตาลมีอยู่เท่าไหร่นะครับและผมก็ย้ำเสมอในตอนที่แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีอยู่ในหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่เป็นซูโครสหรือน้ำตาลทรายขาวนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับหรือว่าน้ำตาลที่อยู่ในนมที่เรียกว่าน้ำตาลแลคโตสหรือว่าน้ำตาลที่เราอาจจะรู้จักกันอย่างดีในน้ำผลไม้ก็คือฟรุกโตสนะครับไม่ว่าน้ำตาลชนิดไหนก็คือน้ำตาลเอาละแม้ว่าความสามารถในการดูดซึมเข้ากระแสเลือดมันจะต่างกันนะครับแต่เราก็ให้ตระหนักว่ามันก็คือน้ำตาลบริโภคมากไม่เป็นผลดีต่อร่างกายโดยเฉพาะการบริโภคมากเกินความพอดีหรือความจำเป็นต้องใช้ของร่างกายจริงๆนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ย้ำว่าการใช้น้ำตาลนี่นะครับไม่ควรจะเกิน6 ช้อนชาต่อวันเป็นคำแนะนำนะครับแต่ว่าแต่ละคนในยุคนี้ก็คงจะบริโภคอะไรต่างๆนานาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวผมก็เลยตัดสินใจว่านอกจากน้ำชาเขียวแล้วนอกจากน้ำอัดลมซึ่งเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยผมน่าจะเอาผลิตภัณฑ์ที่มีในตลาดที่คนดื่มไปเข้าร้านสะดวกซื้อเข้าในตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยแล้วก็ไปซื้อเพื่อดับกระหายในร่างกายเนี่ยแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้ำตาลขนาดไหนนะครับก็บางคนจินตนาการไม่ออกว่า6 ช้อนชามันจะแค่ไหนกัน7 ช้อนชามันจะแค่ไหนนะครับหรือว่า11 ช้อนชามันจะแค่ไหนนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นผมก็เอาจำนวนช้อนชาที่ตวงวัดจริงๆเนี่ยเทเข้าไปในถุงแล้วแตะเข้าไปในแต่ละผลิตภัณฑ์เพื่อให้มีจินตภาพนึกออกว่าไอ้ไม่กี่ช้อนชาเนี่ยมันมีความหมายยังไงยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับน้ำทิปโก้น้ำส้มสายน้ำผึ้งอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเวลาเรากินชากาแฟสัก1 ถ้วยเนี่ยทุกคนก็กลัวเรื่องเบาหวานก็อุตส่าห์จะตักอย่างมาก 1-2 ช้อนชาแต่ว่าในกล่องเล็กๆอันนี้นะครับในกล่องเล็กๆเนี่ยพอเราดูฉลากเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยว่าในกล่องนี้เนี่ยนะครับจะมีน้ำตาล17 กรัมคือระบุเองเลยเราไม่ต้องไปค้นตรวจเอาเฉพาะในฉลากเนี่ย17 กรัมเท่าไหร่คิดเป็นประมาณ 4.25 ช้อนชาถามว่าเยอะไหมเยอะเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมอันนี้ให้เห็นเลยว่าถ้าหากว่าคุณกินน้ำส้มขนาดเท่ากล่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีน้ำตาล
จำนวนเท่านี้แหละค่ะที่เห็นเนี่ย ซึ่งถามว่าเกิน 6 ช้อนชาไหมไม่เกิน ค่ะ นะครับในนี้มีน้ำตาลฟรุกโตสตามธรรมชาติ อาจจะใส่น้ำตาลบางส่วนผสมเข้าไปด้วย แต่เขาไม่แยกแยะว่าเป็นน้ำตาลฟรุกโตสหรือน้ำตาลเติม เอาเป็นว่ามันมีน้ำตาลรวมๆกันแล้วเนี่ย 4.25 ช้อนชา แต่นี่ก็มาค่อนทางขององค์การอนามัยโลกแล้วนะคะ ใช่ถ้าคุณรัติกรนึกถึงว่าถ้าเราจะกินอะไรต่อทั้งวันนี้นะครับ ต้องเข้าใจว่าทั้งวันเราทำได้ไม่ควรจะเกินอีก 2 ช้อนชาเท่านั้น ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มันจะใส่น้ำตาลอีกเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะปะปนในอาหาร หรือแม้กระทั่งแป้งขัดขาวที่จะกลายเป็นน้ำตาลในท้ายที่สุดเนี่ย ค่ะ เราต้องคิดถึงด้วยว่าเราจะเกินกินอีก 2 ช้อนชาต่อวันไหม อาจารย์ยกมากล่องเดียวอันอื่นก็กินไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย เพราะก็น่าจะเกินแล้ว ครับ ยังมีอันนี้เพียงแค่ 4.25 กรัม ซึ่ง เท่านั้น ถือว่าน้อย ค่ะ ซึ่งถือว่ายังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ข้อดีของการกินน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยนะครับ ก็คือว่าแม้ว่าผลไม้จะหวาน หรือเขาจะเติมน้ำผลไม้ก็ตามเนี่ย ค่ะ ต้องอย่าลืมว่าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสารที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในหลอดเลือด อันนี้งานวิจัยชัดเจนอยู่แล้ว ค่ะ นะครับ แต่ข้อดีของการที่เราบริโภคน้ำตาลผ่านผลไม้นะครับยังดีกว่าเครื่องดื่มอีกหลายชนิดก็ตรงที่ว่ามันมีวิตามิน ค่ะ นะครับวิตามินเนี่ยครับก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะคอยช่วยลดทอนความเสียหายของน้ำตาลที่สร้างปัญหาให้กับหลอดเลือดเป็นต้นนะครับหรือการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่ายังไงก็สุดแท้แต่เนี่ยเราก็อย่าดื่มน้ำตาลในจากสิ่งที่หวานแม้กระทั่งผลไม้ ค่ะ ก็ตามตรงนี้ 4.25 ช้อนชานะครับผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ว่าทบทวนคราวที่แล้วเอาเฉพาะที่เด่นๆที่ผมพูดถึงคราวที่แล้วว่า เฉพาะในหมวดน้ำอัดลมและน้ำชาเนี่ยนะครับ ค่ะ ทวนจากน้อยเอาปานกลางแล้วกัน เลย 6 ช้อนชาจ ค่ะ ริงๆมีก่อนหน้านี้แล้วเอาเป็นขวดแล้วกันที่ค่อนข้างจะดื่มปริมาณเยอะนะครับ เช่น ชาลิปตันมะนาวขวดไล่ขึ้นมานะครับ 7.47 ช้อนชา เย็นๆแก้ควยผสมน้ำผึ้งขวด 7.71 ช้อนชา โค้กกระป๋องยาว 325 มิลลิลิตร 7.75 ช้อนชา ค่ะ นะครับ S กระป๋อง 380 ซีซี 8.50 ช้อนชา ชาโออิชิมัทฉาลาเต้ขวด 8.63 ช้อนชา ชาโออิชิฟรุกโตะ 9.5 ช้อนชา นะครับ แฟนต้ากลิ่นส้ม 325 มิลลิกรัม นะครับ 9.5 ช้อนชา ชาเวฟที่เราคิดว่าเปรี้ยว ผมจะย้ำว่ายิ่งเปรี้ยวยิ่งต้องระวัง ค่ะ เพราะว่าพอเราเปรี้ยวเนี่ยจะกินยาก เขามักจะใส่น้ำตาลเพิ่มทำให้ชาเวฟมะนาวโซดาเนี่ย 325 ซีซีเทียบกับโค้กแท้ๆเลยนะครับ โค้กเนี่ยยังแค่ 7.75 นะครับชาเวฟเนี่ย 10.25 ช้อน ทั้ง ชา ที่ปริมาณเท่ากันนะคะ ทั้งที่ปริมาณเท่ากันนะครับแฟนต้าสตอกลิ่นสตรอเบอรี่ย้ำว่าไม่มีสตรอเบอรี่นะครับ มีแค่กลิ่น 325 มิลลิกรัม 10.25 ช้อนชา พอไปที่ A&W รูทเบียร์กระป๋อง 325 ซีซี 11 ช้อนชา ชาอิชิตันดราก้อนเลมอน 420 ซีซี เพราะมันมีปริมาณมากกว่าพวกนี้นะครับ ซัดไป 11.33 ช้อนชา ค่ะ สไปรท์เห็นไหมครับ ออกจะเปรี้ยวนิด ๆ ที่เรารู้สึกมีกรดซิตริกขึ้นมาหน่อย ค่ะ นี่นะครับ 325 ซีซี 11.25 ช้อนชา ชาอิชิตันดราก้อนมัลเบอรี่ 420 ซีซี 12.78 ช้อนชา เห็นไหมครับ พอมาถึงชาโออิชิ ชาน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งเนี่ยใส่นิดเดียวนะครับ 500 ซีซี แต่ว่าพอเป็นมะนาว น้ำผึ้งมะนาวโออิชิปั๊บนี่นะครับ 14.71 ช้อนชา แล้วอูหลงชาน้ำผึ้งมะนาว 500 ซีซี 14.91 ช้อนชา นี่ยกตัวอย่างคราวที่แล้ว คนก็เลยสนใจกันใหญ่ หลังจากนั้นว่า แล้วอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรอีกไหม วันนี้ต้องขอบคุณคุณอาร์มแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านนะคะ ที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เด็กๆได้มีความรู้ ผลประเมินต่อจากนี้โครงการเป็นยังไงต่อไปคะ โครงการต่อจากนี้นะครับก็คือว่าทางสมาคมเราเนี่ยได้ยื่นเสนอโครงการไปที่สสสแล้วเพื่อขอสนับสนุนให้เราจะขยายพื้นที่ให้มันมากขึ้น ก็คือจะไม่ทำเฉพาะจังหวัดสมุทรสงครามละ ค่ะ ก็คือจะทำในขยายให้ครอบคลุม8จังหวัดก็คือตั้งแต่สุพรรณไปจนถึงประจวบ 8 จังหวัดโดยเราตั้งเป้าไว้ว่าจังหวัดที่ใหม่ๆเนี่ยที่ทำลำร่องอย่างน้อยจังหวัดละ2โรงเรียนที่จะไปทำในพื้น จัง ที่ หวัดละ 2 โรงเรียน ที่จะลงไปทำเข้มข้นเลย แล้วต่อจากนี้จะไปอีก 8 จังหวัด ใช่ครับ ค่ะ มีจังหวัดอะไรบ้าง ก็จะมีสุพรรณกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม ประจวบเพชรบุรีนะครับก็ใน8จังหวัดเนี้ย
ที่เป็นเครือข่ายและเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกอยู่แล้วเนี่ยเราจะขยายให้มันครอบคลุมมากขึ้น ติดต่อสมาคมยังไงแบบว่าถ้าสมมติคุณครูฟังอยู่โอ๊ยเชิญมาโรงเรียนฉันเลยอยาก ครั จะ บ ให้มีกิจกรรมเขียวเหลืองแดงฉลากแบบนี้ให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้รู้จักแล้วก็เลือกที่จะบริโภค ครับก็สามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงเลยก็คือ 088-189-9954 นะครับแล้วก็หรือจะติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ของสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกก็จะมีของให้พิมพ์เซิร์ชหาคำว่าสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกนะครับก็จะมีอยู่2เฟซก็คือเฟซสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกกับสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกแล้วก็ขีดสบตนะครับ2เฟซเนี่ยสามารถซิปข้อความมาบอกจะขอให้ทางสมาคมไปช่วยให้ข้อมูลหรือว่าไปช่วยพัฒนาแนวคิดในเรื่องของการทำเรื่องฉลากสัญญาณไฟจราจรในโรงเรียนของโรงเรียนตัวเองก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับทางสมาคมเรายินดีให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ครับ ก็หวังว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่เด็กๆนะคะก็คงจะแบบคุณผู้ชมที่กำลังติดตามเนี่ยก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการดูแลตนเอง เพื่อให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพดีถ้าคนไทยมีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีสังคมประเทศชาติก็จะดี เริ่มต้นจากโครงการเล็กๆแบบนี้กระจายบอกกันต่อๆไป ซึ่งถ้าบุคคลส่วนใหญ่นะครับอยากจะเอาไปใช้นะครับก็หรืออยากจะรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนสีเขียวผลิตภัณฑ์ตัวไหนสีเหลืองหรือสีแดงนะครับก็ในเฟซสมาคมเรามีรีวิวข้อมูลไว้ให้มีทั้งค่าขนมขบเคี้ยวนะครับเขียวเหลืองแดงหรือจะเป็นค่าน้ำตาลจากนมจากน้ำผลไม้หรือว่าจากชานะครับหรือจะเป็นค่าเกลือจากปลากระป๋องค่าเกลือจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีให้หมดเกือบทุกยี่ห้อเท่าที่เราหาได้ครับคือเราต้องติดตามแล้วก็พยายามหาความรู้นะคะแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะนี่ลดด้วยหวานมันเค็มฉลากสัญญาณไฟจราจรแล้วก็เว็บไซต์โอ้โหเจ๋งมากเลยคุณผู้ชมต้องติดตามคือการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องเริ่มต้นจากตัวเราถ้าเราดีแล้วเรารู้แล้วเราจะขยายบอกต่อแบบนี้แบบที่คุณอาร์มทำแบบที่น้องๆได้รับรู้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ